แดงยาฮูว้าวเมื่อกี้ผมยังเห็นเมื่อกี้ผมเห็นแต่ยังมีขาที่เงียบๆแบบนี้ว้าวเหงื่อไหลวันนี้ผมเห็นแดงๆนะที่มันต่อยอยู่ โอเค เดือดดำยังมีเยอะอีกไม่มีเกี่ยวข้าวไม่เป็นไร ไม่ได้ว้ายค่ะล้อหลุดไปเลยแรงเกินไปแล้ว ยังมีอีก โอเค อันนี้ผมเห็นอันนี้ แม็กโซ ยังมีถ้าที่ผมยังเห็นจุดยืนค่ะยศเกต โอเค ชอบเห็นยศเกต รถจอดทำไมมันอยู่จุดไหนแล้ว ว้าวอันนี้ไม่มี โอเค ใส่เทียนมา ทองทองสายันเทศทองตายแล้วเมื่อกี้จะเห็นตาย โอเค มาดูกันสิฮะเมื่อกี้เราไปเจออะไรกันมาบ้าง โอ้เยอะเลย ต้องหายศเจาะยศเกณฑ์มาเจอ โอเค เราก็ไปเจอรถเกตรถบดรถเจาะรถงีบรถเกี่ยวข้าวรถแมคโครแล้วก็รถดำมาโอ้โหเยอะเลยครับ อย่าลืม กดได้กดแชร์ไอ้ช่องบาไซช่องเราด้วยค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ เจอกับช่องเปาสตอรี่กันใหม่บ๊ายบาย